มาถึงบทสรุปแล้วนะคะของบทที่ 9 ค่ะนั่นก็คือ CSR หรือ CR และ CRM ใช่ไหมคะพี่แนนคะบทสรุปของบทนี้ยังไงบ้างคะสำหรับ CRM นะคะก็จะเป็นกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์อันนี้จะเกี่ยวข้องกับผู้บริโภคกิจกรรมทุกอย่างที่ผู้ประกอบการเนี่ยดูแลผู้บริโภคการดูแลผู้บริโภคก็บอกแล้วว่าจะต้องรองรับสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการผู้บริโภคไม่พอใจเราก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะทีนี้กิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยที่เราได้คุยกันไปหรือว่านำเคสสตั๊ดดี้มาให้ชมเนี่ยผู้ประกอบการของเราก็จะมี2ท่านนะคะผู้ประกอบการท่านแรกเนี่ยก็จะทำธุรกิจโรงแรมอันนี้ต้องดีลกับลูกค้าแน่นอนต้องเจอโดยตรงมีความหลากหลายด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่เราเชิญมาก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างธุรกิจอันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีลกับลูกค้าโดยตรงแต่ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีผลกระทบในเรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัยอะไรแบบนี้ต่อพื้นที่ของคนแถวนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริโภคด้วยว่าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันช่วยหรือว่าสนับสนุนในเชิงของไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าในเชิงของการให้รายได้ยังไงนะคะคือถ้าเขามุ่งที่จะทำกำไรอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่รอดอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจทำกิจกรรมร่วมกับลูกค้าอันนี้คือ CRM ทีนี้ CSR กิจกรรมเพื่อสังคมอันนี้เป็นสิ่งตอนนี้จะบอกได้เลยว่าผู้ประกอบการเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย CSR มีความจำเป็นเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเป็นทางเลือกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับวัตถุประสงค์ตั้งเป็นวัตถุประสงค์ของบริษัทเลยก็ว่าได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าบุ้งอยากจะขอมาตรฐาน ISO นะคะก็จะมีมาตรฐาน ISO 26,000 ที่เกี่ยวข้องกับการทำ CSR นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมใช่ก็คือรับผิดชอบต่อสังคมอะไรพวกนี้คือสังคมเนี่ยมันก็อาจจะรวมสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ 26,000 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าอย่างธุรกิจของคุณแซนเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของท่าทรายหรือว่าก็ต้องมีขุดมีเจาะมีอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะต้องมีในเรื่องของ CSR เข้ามาด้วยก็อย่างที่เขาเล่าว่าเขาจะต้องทำความเข้าใจกับพื้นที่ได้ยังไงนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราทำธุรกิจด้วยแล้วเราก็ดูแลคนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยก็จะไม่มีใครเสียประโยชน์ก็มีแต่คนที่ได้ประโยชน์ก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะนอกจากนี้ CSR เนี่ยก็ยังใช้เป็นตัวกำหนดกลยุทธ์ของธุรกิจนะคะอย่างที่บอกไปว่าบางธุรกิจเนี่ยถ้าเขาให้ความสำคัญมากเขาจะเอาไปกำหนดวัตถุประสงค์เป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกๆเลยว่าสังคมต้องมาก่อนการทำกำไรนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่ว่าการทำ CSR เนี่ยจะทำฟรีมันมีต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดหรือคำนวณต้นทุนในเรื่องการใช้ CSR เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าถ้าคุณสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ด้วยแล้วก็ดูแลสังคมได้ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของผู้ประกอบการนะคะดังนั้นข้อนี้ก็สำคัญด้วยเหมือนกันทีนี้ความเชื่อมโยงต่อไปก็คือว่าเราจะมีวิธีรู้ได้ยังไงว่าการทำ CRM กับ CSR ประสบความสำเร็จก็ต้องมีการประเมินนะคะวิธีการประเมินเนี่ยเขาก็จะประเมินแยกออกไปประเมินทางด้านสิ่งแวดล้อมประเมินทางด้านสังคมประเมินทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะประเมินในเรื่องของตัวมูลค่าของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นซึ่งในรายละเอียดของการประเมินเนี่ยก็ได้เรียนไปแล้วในวิดีโอที่เป็นตัวอย่างในเนื้อหานะคะตรงนี้ตัวของนักการตลาดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนไปประเมินเพราะว่ามันอาจจะต้องอาศัยองค์ความรู้อย่างเช่นสังคมอย่างสิ่งแวดล้อมอาจจะต้องใช้นักสิ่งแวดล้อมทีนี้หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการประเมินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าที่เฉพาะที่จะเข้าไปประเมินว่าส่วนได้ส่วนเสียใครได้ใครเสียแล้วก็มูลค่าของ
สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงบวกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เชิงลบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะแล้วก็นำไปประกอบการตัดสินใจต่อไปทั้ง CSR แล้วก็ CRM ใช่ไหมคะ คืออยากจะบอกว่าการทำกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์กิจกรรมเพื่อสังคมมันไม่ได้หมายความว่าเราพาพนักงานออกไปปลูกต้นไม้แล้วจบมันไม่ใช่ เมื่อก่อนเราอาจจะเข้าใจแบบนั้นค่ะมันคือกิจกรรมที่จะต้องทำต่อเนื่องแล้วก็ต้องเห็นผลแล้วก็วัดออกมาเป็นรูปธรรมได้ไม่ใช่ว่าปีนี้เราจะไปปลูกป่านะป่าชายเลนปีนี้เราจะออกไปเก็บขยะแล้วก็จบคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ CSR CRM เนี่ยมันจะทำเป็นระบบลืมสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ Data หรือฐานข้อมูลอย่างทำ CRM เนี่ยในเรื่องของลูกค้าตอนนี้ฐานข้อมูลลูกค้าสำคัญมากมันควรที่จะเป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกันนะคะถามว่ามันฟรีไหมฐานข้อมูลมันก็ไม่ฟรีนะเพราะว่ามันมีการแอบเก็บข้อมูลผู้บริโภคโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วข้อมูลต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็จะเชื่อมโยงแล้วก็เอาไว้ใช้ในการที่จะวิเคราะห์สินค้าหรือบริการตัวใหม่ๆออกมาอย่างที่เราเคยคุยกันในบทที่บอกว่าค้นหาความต้องการผู้บริโภคเราก็ให้ข้อมูลพวกนี้กับคนที่เก็บข้อมูลแล้วเขาก็จะเอาไปเหมือนกับจินตนาการว่าถ้าลูกค้าตอบแบบนี้มันบ่งบอกว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้อะไรในอนาคตซึ่งตัว Database พวกนี้มันจะมีความจำเป็นมากแล้วก็ธุรกิจเนี่ยต้องการธุรกิจถึงจะอยู่ตรงนี้หรือว่าเติบโตไปข้างหน้าฐานลูกค้าเดิมยังต้องมีใช่เพราะฉะนั้น Case Study ที่เราเชิญมาทุกธุรกิจเนี่ยเขาจะเล่าให้เราฟังหมดเลยว่าเขาจะมีการเก็บข้อมูลค่ะต้องคือเขามีการเก็บข้อมูลแน่นอนแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เขาบอกเสียงเดียวกันเลยก็คือปัญหาว่าแล้วเขาจะเก็บเป็น Database ที่เชื่อมโยงแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงอันเนี้ยคือสำคัญมากๆค่ะและนี่ก็คือบทสรุปนะคะของบทที่9ค่ะและอย่างที่บุ้งได้บอกไปนะคะว่าทุกๆบทตั้งแต่บทที่1ค่ะมาจนถึงบทสุดท้ายบทนี้นะคะมีความสำคัญกับผู้ประกอบการในทุกๆบทเลยค่ะหวังว่าหลายๆท่านที่ติดตามตั้งแต่บทแรกมาจนถึงบทนี้นะคะจะได้ประโยชน์ดีๆกลับไปจาก Case Study หรือว่าจากการยกตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในยุคใหม่นะคะแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพยุคใหม่ด้วยนั่นเองนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากบทเรียนในครั้งนี้ไปเต็มๆเลยค่ะ